สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นขวดน้ำ600มิลลิลิตรเป็นขวดน้ำดื่มพลาสติกนะครับที่เราดื่มกันแล้วดีก็ทิ้งไปนะครับนำกลับมาใช้กันครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากขวดพลาสติกขวดน้ำดื่มครับผม